ล้งพูดคำที่คุมะชอบกัน ฝากกดใจกดติดตามเลยไปดูกันเลยยังไม่รู้ตัวนะว่ากำลังจะโดนแกล้งคือมาชอบกินไก่เธอฮัลโหลสวัสดีค่ะอ๋อจะชวนไปกินขนมเหรอคะอ๋อชวนไปกินป๊อกกี้ทาโร่เหรอคะป๊อกกี้ทาโร่นั่นเองนะคะอ๋อจะชวนไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวโอ้จะชวนไปเที่ยวด้วยอ๋อแล้วนี่ไปกับป๊าป๊าโอ้ไปกับป๊าป๊าไปกับป๊าป๊าไปกับป๊าป๊านั่นเองนะคะไปกับป๊าป๊าโอเคค่ะอ๋อป๊าป๊ากำลังจะมาแล้วใช่ไหมป๊าป๊ากำลังจะมาแล้วโอเคป๊าจะเอาป๊อกกี้ทาโร่มาให้ด้วยอย่างนี้นั่นเองโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอะไรเนี่ยคุมะนอนไปสิเอาเมื่อกี้ยังนอนอยู่เลยไม่นอนอ่ะนอนสิไหนฟ้าไม่มีคนมารอเนี่ยไม่เห็นมีขนมด้วยอ่ะอะไรเนี่ยไม่เห็นมีใครมาเลยไหน